ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับแอดบอยนะแอดบอยก็จะมารีวิวโปรแกรมของเจ้าตัว KB768 แล้วก็เจ้าตัว KB778 นั่นเองนะฮะเห็นหลายท่านถามกันเข้ามานะก็แอดก็มาทำให้ดูแล้วก่อนอื่นเลยนะฮะในคลิปนี้เนี่ยก็แอดจะให้ดูในส่วนของการลงโปรแกรมนะฮะแล้วก็การโหลดนะครับแล้วก็ให้ดูโปรแกรมหน้าตานะฮะเบื้องต้นนะครับแล้วก็การเซตมาโครนิดหน่อยนะครับส่วนการเปลี่ยนสีไฟจากโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยวแอดจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกมานะครับก็มาดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับก็ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับก็จะเป็นจำพวก Internet Explorer หรือว่าจะเป็น Google Chrome นะฮะหรือเป็น Firefox ก็ได้นะครับก็เปิดมานะก็พิมพ์ไปนะฮะwww.signalesport.com นี่นะครับก็เปิดมาก็เจอหน้าแบบนี้นะฮะพอเจอหน้าแบบนี้แล้วก็ให้ไปในส่วนของ Support นะครับคลิกเข้าไปนะก็จะได้เจอหน้าแบบนี้ก็มันจะมีพวก Wallpaper พวก Driver รุ่นต่างๆนะฮะทีนี้ไอ้ที่เราต้องการก็คือจะเป็น2รุ่นนี้นะฮะจะเป็น Montage กับ Maximus นั่นเองนะ768กับ778นะครับในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะยกตัวอย่างเป็น Maximus แล้วกันนะฮะสำหรับท่านใดที่ใช้รุ่นไหนอยู่ก็โหลดให้ตรงตามรุ่นนั้นนะวิธีการดาวน์โหลดนะฮะก็ให้กดที่ Driver นะครับกดคำว่า Driver นี่นะครับจะมีเมนนวลกับ Driver นะกดคำว่า Driver นะครับเมนนวลนี่คือเป็นคู่มือนะถ้าเรากดไปปุ๊บนะมันก็จะเด้งการดาวน์โหลดขึ้นมาที่มุมขวาล่างแบบนี้นะซ้ายล่างนะโทษทีนะครับแนะนำนิดนึงนะครับว่าการดาวน์โหลดเนี่ยแนะนำให้เป็นการดาวน์โหลดแบบโดยตรงนะฮะจะใช้ตัวช่วยดาวน์โหลดนะครับเพราะมีหลายท่านเนี่ยแจ้งเข้ามานะครับซึ่งใช้ Eagle Get นะฮะในการดาวน์โหลดนะแอดเห็นหลายรายเลยนะฮะไฟล์มันมักจะเสียนะฮะรู้สึกว่าเจ้าโปรแกรมนี้มันจะทำให้ไฟล์เสียนะครับให้ใช้การโหลดโดยตรงนะครับจะใช้ Eagle Get โหลดนะสำหรับ IDM นี่แอดไม่ทราบนะเพราะว่ายังไม่เคยมีใครแจ้งปัญหานี้เข้ามานะฮะแต่ Eagle Get นี่รู้สึกว่าจะเจอปัญหานี้นะครับก็โหลดโดยตรงแบบนี้นะพอเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับจะเป็นไฟล์รูปหนังสือนะบางท่านอาจจะไม่เป็นรูปหนังสือนะฮะแต่ของเอสมันเป็นรูปหนังสือเพราะว่าแอดมีโปรแกรมวินลานะฮะก็อันดับแรกเลยนะเราต้องแตกไฟล์มันออกนะครับก็การแตกไฟล์ก็คือกดคลิกขวาที่มันครับแล้วก็เนี่ยฮะคำว่า extract here นะหรือใครเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นแยกไฟล์ที่นี่มั้งน่าจะประมาณนี้นะฮะหรือจะเป็น 7zip ก็ได้นะฮะคือต้องมีในเครื่องของลูกค้าเนี่ยต้องมีโปรแกรมแตกไฟล์ด้วยนะครับถ้าไม่มีมันแตกไฟล์ไม่ได้นะครับกดแตกไฟล์ออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะเป็นรูปโลโก้สีดำนี่นะครับเขียนว่า KB778 นะถ้าใครเป็น768มันก็เขียนตามนั้นนะครับก็ให้กดดับเบิลคลิกไปเลยครับลงโปรแกรมนะอันนี้ที่มันขึ้นอย่างนี้ก็คือแอดลงไปแล้วนะครับสำหรับท่านอื่นมันอาจจะไม่ขึ้นนะมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็ให้กด next ไปนะลงตามขั้นตอนไปครับกด next ไปเลยนะครับของแอดก็ลงไปแล้วแอดก็ข้ามตรงนี้ไปแล้วกันนะครับพอลงเสร็จแล้วเนี่ยบางทีโปรแกรมมันอาจจะเด้งขึ้นมาเลยนะของแอดมันต้องมาเปิดตรงนี้ถ้าใครไม่เด้งนะครับให้มากดตรงนี้นะไอ้ลูกสามเหลี่ยมเล็กๆตรงแถวนาฬิกานี่นะครับแล้วก็ไปดูโลโก้ที่มันเป็นสีดำๆเนี่ยนะครับกดเปิดขึ้นมาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะนี่คือหน้าตาโปรแกรมของเจ้าตัว KB778 นั่นเองนะครับในส่วนแรกเลยนะฮะเราจะอยู่กันที่หน้านี่นะฮะ Customize นี่นะครับอันแรกนะฮะ Customize เนี่ยนะเราก็มาดูก่อนเลยว่ามันคืออะไรบ้างนะครับจะเจอรูปคีย์บอร์ด1อันนะฮะเมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ปุ่มเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีเป็นรายละเอียดขึ้นมานะครับก็คืออันนี้พอเราคลิกไปปุ๊บเห็นไหมมันจะมีเป็นเมนูฟังก์ชันขึ้นมานะครับอันแรกเนี่ยจะเป็น default ก็คือการคืนค่ามันนะครับส่วนอันที่2นะครับเป็นคีย์บอร์ดนะครับพอเรากดไปปุ๊บมันจะเด้งหน้าต่างแ
แยกขึ้นมาแล้วเขียนว่า Single Key นะครับก็คือเราสามารถเปลี่ยนปุ่มเนี่ยในที่นี้เนี่ยแอดยกตัวอย่างว่ามันเป็น F1 นะสมมติเราจะเปลี่ยน F1 ไปเป็นสักสเปซบาร์สมมตินะฮะเปลี่ยนเป็นสเปซบาร์แล้วก็มากดคลิกที่ช่องให้เคอร์เซอร์กระพริบอย่างนี้นะแล้วก็กดสเปซบาร์ไป1ทีนะครับกดโอเคเลยนี่ตอนนี้ F1 ก็จะกลายเป็นสเปซบาร์นะฮะมันจะเป็นแถบเห็นไหมออกสีฟ้าๆเนี่ยนะครับมาคลุมอยู่ที่ปุ่มแสดงว่าเราได้ทำการเซตปุ่มไว้นะครับจะเป็นแบบนี้ถ้าเราต้องการคืนค่าใช่ไหมถ้าเรามากดที่ default นะครับมันจะหายไปนะครับก็เท่ากับว่า F1 ก็คือ F1 ปกตินะฮะทีนี้ในส่วนของ mouse function นะครับที่เข้ามาก็จะมีหน้าต่างเด้งออกมาแยกอีกก็เขียนว่า mouse function นะครับก็คือการใช้คำสั่งของเมาส์นะครับลงไปที่ปุ่มนั้นๆนะครับอย่างในที่นี้แอดเป็น F1 ใช่ปะแล้วเรามาเลือก Please Select One นะครับก็คือกดลงมาเนี่ยจะมีให้เลือกนะก็จะเป็น Left Click Right Click Mid Click คีย์4คีย์5อะไรเงี้ยฮะก็ Up Scroll Down นะพวกนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราเลือกเป็น Left Click ใช่ไหมครับเรากดโอเคไป F1 จะเท่ากับว่ากลายเป็นคลิกซ้ายทันทีเลยนะครับมันจะเป็นคลิกซ้ายปกติเลยทีนี้เราจะคืนค่านะก็กดที่ default นะครับจะหายไปนะในหัวข้อต่อไปน่าจะเป็นมาโครนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเอามาโครลงปุ่มนั่นเองนะครับใครที่เล่นพวกเกมเก็บเวลหรืออะไรพวกนี้ต้องการใช้มาโครก็มาเซตลงปุ่มแล้วเลือกในหัวข้อนี้นะครับเข้ามาก็จะมีเนี่ย Please Select One Macro อันนี้ยังไม่มีเพราะว่าแอดยังไม่ได้เซตนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการฟังก์ชันของการทำงานของมาโครนั่นเองนะครับก็จะมีเนี่ย One Time เดี๋ยวอันนี้แอดมาเจาะให้อีกทีนะฮะเจาะรายละเอียดอีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเซตมาโครให้ดูก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาตรงนี้นะครับอันต่อไปนะก็จะเป็น Combo Key นะฮะ Combo Key นี่ก็จะให้ผลเหมือนเรากดปุ่มพร้อมกันนะ3ปุ่มนะครับอย่างสมมติว่าแอดต้องการจะกด QWE แล้วก็จะกดเนี้ย Q W นะครับแล้วก็เราต้องเอาเมาส์ไปคลิกก่อนนะฮะลบก่อนนะครับเนี่ยนะกดคลิกไปนะฮะให้มันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วกด Q นะครับแล้วคลิกต่ออีกอันหนึ่ง W นะฮะเราคลิกอีกทีหนึ่งก็คือ E นะครับถ้าลบออกก็ไอเครื่องหมายลบข้างหลังนี่แหละครับเสร็จแล้วเราก็กดโอเคไปเท่านี้ F1 นะฮะก็จะเข้ากับว่าเป็นการกด QWE นะเป็นคอมโบคีย์ก็คือแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับถ้าจะคืนค่าก็กด default นะครับต่อไปนะฮะในส่วนของรันโปรแกรมนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือการเอาปุ่มเนี่ยให้เปิดโปรแกรมขึ้นมานะฮะเซตให้ปุ่มเปิดโปรแกรมขึ้นมานะแอดว่าฟังก์ชันนี้ค่อนข้างจะสะดวกทีเดียวเลยนะฮะก็อย่างสมมุติว่าในหัวข้อแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการเปิดโปรแกรมโดยการที่เราไปตั้งไว้นะฮะอย่างสมมติแอดเลือกเป็น Google Chrome นะฮะนี่นะก็จะขึ้นอย่างนี้นะกดไปที่สามเหลี่ยมนี้นะครับเด้งหน้านี้แล้วเลือก Google Chrome นี้นะครับนะพอเราโอเคไปนะครับตอนนี้จะเท่ากับว่าปุ่ม F1 เนี่ยเป็นคีย์ลัดในการเปิด Google Chrome นะเดี๋ยวแอดกดให้ดูนะเห็นไหม Google Chrome ก็จะเด้งขึ้นมานะก็สะดวกสบายนะถ้าใครจะไปเปิดเป็นพวกเกมพวกอะไรก็ได้นะครับหรือเราจะพิมพ์ URL ลงไปเลยก็ได้นะจะเป็นตัวล่างนี้สมมติพิมพ์ไปว่าในเว็บนี้นะเขียนภาษาแป๊บนึงครับ YouTube นะฮะ .com แบบนี้นะครับกดโอเคไหมครับพอเรากด F1 ปุ๊บนะ YouTube ก็จะเด้งมาเลยนะฮะแบบนี้สะดวกสบายนะประมาณนี้นะครับถ้าเราต้องการคืนค่านะกด default นี่นะครับต่อไปนะก็เป็นในส่วนของมัลติมีเดียนะครับมัลติมีเดียในหน้าที่นี้เนี่ยคือจริงๆในคีย์บอร์ดเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับแต่มันอาจจะไม่ครบนะครับเพราะว่าบางอันเนี่ยมันอาจจะไม่มีนะอาจจะเป็นพวกเนี้ยจริงๆมันก็มีหมดเลยแหละครับแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนปุ่มมันได้ไงโดยการที่เราถ้ากดแบบธรรมดาที่มีมาอยู่แล้วของคีย์บอร์ดเนี่ยเราต้องกดได้เป็นค้างไว้ใช่ไหม
แต่ถ้าเราเซตอันนี้เราจะไม่ต้องกด Fn ค้างไว้นะครับมันจะกลายเป็นปุ่มมัลติมีเดียไปเลยอย่าง F1 เนี่ยถ้าสมมติเราเอาไว้เป็นลดเสียงใช่ไหมเนี่ย VOL ลบเนี่ยครับก็กดโอเคไปนะฮะแล้วกด F1 ดูสังเกตที่มุมซ้ายบนครับมันจะเป็นลดเสียงเห็นไหมเราปิดไปเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะตั้งยังไงนะอันนี้ถ้าคืนค่าก็เหมือนเดิมครับกดไปที่ default นะฮะต่อไปก็เป็น Windows Hotkey นะอันนี้จะเป็นเหมือนการทำช็อตคัทขึ้นมาว่าจะเป็นการกดอย่างสมมติว่าแอดตั้ง F1 เนี่ยเป็นเดสก์ท็อปนะฮะลองดูนะพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นหน้าจอเห็นไหมมันจะเหมือนเป็นการพับจอฮะคล้ายๆแบบนั้นประมาณนี้นะครับก็ลองเลือกกันดูนะครับอันนี้ตารางค่าคืนก็ default ครับเหมือนเดิมส่วน forbidden อันล่างนะฮะล่างสุดนะครับเป็นการปิดค่าปุ่มนะครับอย่างตอนนี้ก็คือ F1 มันก็กดออกมาก็คือให้ค่า F1 ใช่ไหมถ้าเรากด forbidden ปุ๊บปุ่มนี้จะไม่ทำงานทันทีเลยนะครับเหมือนเราปิดการทำงานของปุ่มไปเลยกดยังไงก็ไม่ติดนะครับจะเป็นแบบนั้นนะฮะคืนค่าก็ default เหมือนเดิมครับก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะในส่วนของนี่นะครับโปรไฟล์ถูกไหมโปรไฟล์ในที่นี้ก็คือเราสามารถเซตได้นะครับว่าตอนนี้ก็คือมันอยู่ในโปรไฟล์0นะครับเราอาจจะโปรไฟล์0เนี่ยก็คือเราอาจจะไม่เซตอะไรสมมุตินะถ้าเราเลือกไปที่โปรไฟล์1เราอาจจะไปเซตสักนี่นะฮะตรงนี้ข้างบนมันจะเปลี่ยนใช่ไหมครับรวมทั้งไฟล์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเพราะมันจะเหมือนเป็นคนละโหมดกันเลยเป็นคนละโปรไฟล์น่าจะพอเข้าใจเนาะก็คือแบบว่าถ้าสมมุติว่าโปรไฟล์1เนี่ยเราเซตไว้เป็นเซตมาโครแล้วกันไว้เป็นเล่นเกมแร็กนาร็อกเวลาเราจะเล่นเราก็เลือกโปรไฟล์1มาใช่ไหมครับสมมุติเราจะเลิกเล่นเราก็กลับไปที่โปรไฟล์0เป็นคีย์บอร์ดปกติมันก็สะดวกตรงที่ว่าเราไม่ต้องมาคอยเซตลงปุ่มใหม่บ่อยๆนะฮะเวลาเราจะเล่นปุ๊บเราจะเล่นแร็กมากดไปโปรไฟล์1ครับแบบนี้สะดวกสบายนะฮะโอเคในหน้าแรกก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับต่อไปนะฮะในหน้าที่2อันนี้จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันไฟนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยทุกโหมดเลยอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยววิธีการเซตไฟเนี่ยแอดจะมาบอกอีกทีนึงอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะฮะก็จะมีหลายโหมดนะแล้วแต่เราจะเลือกนะครับจะเป็นการเลือกความเร็วปรับความสว่างของสีรวมถึงทิศทางในการเล่นของไฟก็สามารถปรับได้ในหน้านี้นะครับต่อไปในหน้าที่3ครับเขาก็จะเขียนไว้ว่า Gaming Mode ใช่ไหมฮะเราเข้ามาก็จะเจอแบบนี้เป็นสีเทาๆเนี่ยทึบๆเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้การฟังก์ชันเนี้ยมันปิดอยู่นะครับถ้าเราต้องการจะใช้งานก็ให้กด on แบบนี้นะครับตัวหนังสือก็จะเป็นสีขาวสว่างขึ้นมานะครับ Disable Key ก็คือเป็นการปิดฟังก์ชันของเนี่ยตามนี้เลยนะฮะอันนี้เนี่ยแท็บเนี่ยเวลาเราเล่นเกมเราก็หลายท่านน่าจะทราบดีนะครับมันจะเป็นการพับจอออกมาใช่ไหมพับจอออกมาแบบว่าพับจอลงมานะฮะอาจจะไปต่อเฟซหรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเรา disable เนี่ยติ๊กถูกที่ช่องนี้นะครับเราจะไม่สามารถกดอันนี้ในแท็บได้นะครับหรืออันนี้ใน F4 ก็คือการออกแบบรวดเร็วนะถ้าเราปิดปุ๊บเราก็จะกดไม่ได้นะครับ Windows Key นี่ก็เหมือนกันครับจะให้ผลเดียวกันกับ Windows Lock ครับอันนี้เราถ้าเราไปโดนปุ่ม Windows เนี่ยจอมันก็จะไม่พับลงมาหลายท่านอาจจะมีการหัวร้อนเมื่อถึงสถานการณ์ที่กำลังแบบอย่างเป็นเสียงตายเลยนะไปโดนปุ่ม Windows โอ้โหหัวร้อนขึ้นมาทันทีเนี่ยตัวนี้ช่วยได้นะครับถ้าเราต้องการปิดเราก็ออกไปครับแล้วก็ออฟไปนะฮะก็ไม่ได้ใช้นะครับสมมติในหน้าที่4ครับหน้ามาโครหน้านี้วิธีเซตมาโครก็ไม่ยากครับมาถึงนะฮะถ้าเราต้องการจะเซต
ก็ให้คลิกที่ช่อง New Macro นี่นะครับเราก็ตั้งชื่อไปเลยตั้งอะไรก็ได้ครับตั้งเป็นเทสนะฮะกด New มานี่นะฮะชื่อมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับข้างล่างทีนี้เราจะใส่สูตรลงไปนะครับเราก็ไปกดที่ Start Record ตัวนี้นะครับกดไปปุ๊บนะฮะเราก็พิมพ์สูตรที่เราต้องการไปเลยครับอย่างสมมติเราเล่นเกมเก็บเวลอาจจะกดสกิล1 2 3อะไรอย่างนี้นะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด Stop นะครับแล้วเราก็มาแก้ค่าดีเลย์ที่เราต้องการนะฮะการแก้ค่าดีเลย์เนี่ยก็คือกดดับเบิลคลิกไปเลยนะก็ต้องได้ตั้งแต่1ถึง99 ล้านกันเลยนะโหเยอะมากนะ1ถึง99 ล้าน ms นะครับในหน้าที่นี้นะเราก็เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนเป็น100นะนี่นะครับหรือเราจะใส่เมาส์เพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับอย่างสมมติเนี่ยอาจจะใส่เมาส์เข้าไปนะฮะเราก็กดเนี่ยเราเลือกนะฮะเป็นเลฟบัตทอนใช่ไหมบัตทอนดาวนี่ก็ความหมายมันก็คือการที่เรากดคลิกลงไปนะฮะกดลงมาปุ๊บนี่นะครับเห็นไหมมันจะลงมาอยู่ตรงนี้แหละบัตทอนอัพก็คือการที่เราปล่อยคลิกนะมันจะมีคือให้นึกภาพเวลาเรากดเมาส์นะครับเราต้องจิ้มลงไปก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ปล่อยมือขึ้นมาใช่ไหมเท่ากับการกด1 ทีถูกไหมนั่นแหละฮะเหมือนกันดาวก็คือการกดจิ้มลงไปอัพก็คือปล่อยขึ้นมานั่นเองนะฮะแบบนี้ลองใส่อัพเข้าไปปุ๊บอย่างนี้นะครับเห็นไหมส่วนใครจะเพิ่มดีเลย์นะให้เรานี่เปลี่ยนตรงนี้นะครับเราอยากจะเพิ่มดีเลย์20เข้าไปเรากดลูกศรเข้าไปเลยนะปุ๊บเนี่ยมันจะมาต่ออย่างนี้นะหรือฟิกดีเลย์ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการฟิกดีเลย์ไว้เลยว่าเราจะให้ดีเลย์เท่าไหร่ในขณะที่เราบันทึกสูตรนะครับเดี๋ยวแอดลบความแป๊บหนึ่งนะครับลองเซตดู1 2 3เห็นไหมดีเลย์สังเกตดีเลย์ครับมันจะเป็น100 ms หมดเลยนะครับพอเราฟิกดีเลย์ตรงนี้ไว้นะครับถ้าเราต้องการจะล้างค่าใช่ไหมครับหรือลบบางตัวออกให้เราคลิกไปที่ตัวนั้นๆที่เราต้องการจะลบนะฮะอย่างเราจะลบตัวนี้ลบดีเลย์ตัวนี้กดไปที่เนี่ยฮะกากบาทต้องกด stop ก่อนนะครับดูง่ายๆนะครับถ้ามัน recording อยู่ตรงนี้มันจะกระพริบนะครับต้องกด stop ก่อนนะถึงจะแก้ไขสูตรได้นะครับสมมุติเราจะลบอันนี้ใช่ไหมเราก็กดที่อันนี้ปุ๊บเห็นไหมหายไปแล้วหรือเราต้องการจะเลื่อนคีย์เลื่อนพวกนี้นะฮะเลื่อนสูตรเนี่ยเราจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนเหนือดีเลย์3นี่เราก็กดที่ลูกศรนี่นะครับก็เลื่อนได้นะเห็นไหมเลื่อนลงนะครับหรืออันนี้มันจะเป็นมุฟท็อปนี่นะครับจะเลื่อนขึ้นไปบนสุดเลยแล้วเรากดปุ๊บเห็นไหมมันจะไปอยู่บนสุดเลยนะครับหรืออันนี้จะเป็นกดลงมาแล้วอยู่ล่างสุดเลยแบบนี้นะคือล้างค่าทั้งหมดนะฮะทั้งหมดเลยนะครับก็กดที่ไม้กวาดอันนี้นะเป็นรูปไม้กวาดเนี่ยclear all item นะครับก็ประมาณนี้นะฮะส่วนอันนี้นะครับมันจะเป็นการลบโปรไฟล์ที่เราตั้งหายไปแล้วเห็นไหมลองตั้งใหม่นะครับถ้าเราไม่เอาละสูตรนี้เราลบทิ้งลบไปเลยนะครับแบบนี้หรืออันนี้เราเซตมาแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนชื่อมันเราจะเปลี่ยนเป็นสิกโนนะฮะเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนชื่อได้นะแบบนี้จะเห็นว่ามันจะมีคำว่า recover นะถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการยกเลิกไอ้ที่เราทำอยู่ทั้งหมดนะครับกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะรีค่ากลับมาใหม่หมดเลยนะกลับมาเหมือนตอนเรายังไม่ได้เซตอะไรสักอย่างเลยนะครับนะครับแล้วทีนี้เนี่ยปุ่ม apply เนี่ยสำคัญนะถ้าใครเซตอะไรเสร็จแล้วนะฮะอย่าลืมกด apply นะไม่งั้นมันจะหายหมดนะต้องกด apply ด้วยนะเป็นการยืนยันนะครับเป็นการเซฟนั่นแหละประมาณนี้นะฮะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราจะไปเอาลงปุ่มใช่ไหมพอเราเซตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับไปที่หน้า customize นะฮะแล้วเราก็เลือกปุ่มที่เราต้องการอย่างเราเล่นพวกเกมเก็บเวลใช่ไหมเราอยากจะให้มันกด
มาโครแบบ1 2 3 4พร้อมกันเงี้ยแต่เราอยากกดแค่ปุ่มเดียวแล้วก็เลือกปุ่มใดปุ่มหนึ่งขึ้นมาเป็นปุ่มมาโครครับในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเป็น F1 อีกนะคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนไปในหัวข้อของมาโครนี่นะครับเนี่ยเปิดเข้ามามันจะเจอชื่อที่เราตั้งไว้แล้วหรือใครมีหลายอันก็เลือกตามนั้นนะครับแล้วเราก็มาเลือกฟังก์ชันของการทำงานของมาโครนะครับในส่วนของอันแรกเนี่ยมันจะเขียนว่า play one time ใช่ไหมครับก็คือทำงานแค่ครั้งเดียวแล้วก็หยุดไปเลยแล้วเราจะกดอีกทีนึงก็ทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนนี้จะเป็น play multiple นะ multiple นะ timeนะฮะอันนี้อ่านผิดขออภัยด้วยนะก็มันจะมีลูปเขามานะตั้งแต่1 ถึง 255นะครับตรงนี้ก็คือการระบุจำนวนการทำงานของมาโคร1ชุดหรือว่า255ชุดเต็มที่ของมันนะครับก็แล้วแต่เราจะเลือกไปเลยอย่างเราเลือก10ชุดมันก็จะทำงาน10รอบนะแล้วก็จะหยุดนะครับในส่วนของอันที่3ก็คือ click to stop ก็คือเรากดไปทีนึงนะครับกดไอ้ที่เราตั้งปุ่มไปเนี่ยสมมติเรากด F1 ใช่ไหมมาโครก็จะทำงานวนไปเรื่อยๆเลยครับพอเรากดอีกทีนึงมันก็จะหยุดครับแบบนี้ถ้าเราไม่กดมันก็ไม่หยุดนะก็คือทำวนไปเรื่อยๆทั้งวันนะประมาณนี้นะฮะพอได้ที่เราเลือกเราก็กดโอเคไปครับก็จบเท่านั้นเองนะการเซตมาโครก็ง่ายๆครับในส่วนของการเซตมาโครเนี่ยถ้าใครอยากจะทราบสูตรหรือรายละเอียดอะไรสำหรับเกมนั้นๆนะก็ลองสอบถามเข้ามาใน Facebook ได้นะเพราะว่าถ้าแอดรู้แอดก็จะช่วยนะครับแต่บางอย่างแอดก็ไม่รู้นะไม่ได้เล่นก็แอดก็จะไม่ค่อยเข้าใจกับเกมนั้นๆนะยังไงก็ลองสอบถามมาดูได้ครับก็โปรแกรมก็มีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะถ้าใครที่สนใจก็หาซื้อกันได้ตามศูนย์ IT ทั่วไปแล้วนะครับก็มีวางขายกันแล้วราคาไม่แพงนะฮะคีย์บอร์ด Mechanical สเปคเด็ดๆแบบนี้นะราคาไม่ถึง 2,000 บาทเนี่ยต้องรีบหามาเป็นเจ้าของแล้วนะท้ายนี้นะก็เดี๋ยวแอดจะทำอีกคลิปหนึ่งอย่างที่บอกไปนะเป็นการเปลี่ยนสีไฟที่โปรแกรมนะแบบละเอียดเลยนะก็ยังไงก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะแอดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับโอเคนะไว้เจอกันคลิปใหม่ครับก็สวัสดีครับ